สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพักกับฟิชค่ะอยู่กันกับฝ้ายกับโบ๊ทอีกแล้วนะก็ไม่ได้เจอกันตั้งนานเนาะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างหวังว่าทุกคนจะสบายดีนะก็ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราค่อนข้างที่จะมีโปรเจกต์ถ่ายวิดีโอค่อนข้างเยอะมากเลยแล้วก็เมื่อช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยทางโรงแรมที่มาลัยซึ่งเป็นโรงแรม5 ดาวที่เกาะลันตาจังหวัดกระบี่เนี่ยก็ชวนเราไปทำคอนเทนต์ไปพักแล้วก็ไปรีวิวที่โรงแรมของเขาแล้วเราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะถ่ายวิดีโอโฆษณาให้เขาด้วยในวิดีโอนี้เราก็เลยจะมาแชร์วิธีการทำงานในการถ่ายวิดีโอโรงแรม5 ดาวของเราให้ทุกคนได้ดูกันแต่ก่อนที่เราจะเล่าให้ฟังว่าเราทำงานกันยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูวิดีโอที่เราทำให้ทางพี่มาลัยกันก่อนเลยดีกว่าขั้นตอนการทำงานของเราแบ่งออกเป็น3ขั้นตอนก็คือ pre-production production และ post-productionขั้นตอนแรก pre-production คือขั้นตอนการเตรียมงานก่อนที่เราจะเข้าไปถ่ายจริงขั้นตอนนี้ก็รวมไปถึงการวางคอนเซปต์การวางแผนต่างๆมากมายคอนเซปต์ของวิดีโอนี้เนี่ยเราก็ได้วางไว้ว่าจะเป็น commercial video ความยาว1 นาทีครึ่งซึ่งอันนี้เราวางแผนไว้ว่าเราจะให้ทางพิมพ์อะไรเนี่ยเขานำไปโปรโมตตามช่องทางโซเชียลมีเดียหรือช่องทางอื่นๆของเขาได้เลยเพราะฉะนั้นวิดีโอตัวนี้เนี่ยเราต้องการจะเล่าเรื่องของการเข้าพักอยู่ที่พิมพ์อะไรโชว์ facility ของเขาตัวนักแสดงเนี่ยไม่ต้องเด่นไม่ต้องชัดมากแล้วก็อยากให้คนได้เห็นว่า facility ของเขามีอะไรบ้างและการเข้าพักอยู่อะ feeling มันเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ส่วนเรื่องนักแสดงเนี่ยจากเมื่อกี้ที่ดูไปเนาะก็จะไม่ค่อยเห็นว่านักแสดงเนี่ยเด่นหรืออะไรเลยเพราะว่าเราต้องการให้คนที่ดูอะสามารถจินตนาการว่ามันอาจจะเป็นตัวเขาเองได้หรืออะไรแบบนี้พวกคอสตูมที่เราวางไปเนี่ยก็จะเป็นพวกสีนูโตรทั้งหมดเพราะเราไม่ได้อยากให้เสื้อผ้ามันเด่นออกมาหรือการใส่เสื้อผ้าที่เป็นสีเนี่ยมันก็จะสามารถสื่อได้ถึงความหมายอะไรอีกต่างๆนานาก็เลยคิดว่าการวางสีเป็นแบบนูโตรจะเหมาะสมที่สุดสำหรับวิดีโอนี้ถัดมาเป็นเรื่องของเพลงเนี่ยเราได้เลือกเพลงไปก่อนซึ่งเพลงเราเลือกเป็นสไตล์ soft house เพราะว่าเราคิดว่าจังหวะมันค่อนข้างสนุกแล้วมันค่อนข้างมี vibe ที่เหมาะกับทางโรงแรมคือสนุกในที่เนี้ยเราไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบ EDM หรือ rock หรืออะไรแบบเนี้ยแบบนั้นแต่ว่า soft house มันเบาๆชิลๆแล้วเหมาะกับโรงแรมดีนอกเหนือจากการวางคอนเซ็ปต์พวกนี้แล้วเนี่ยเราได้ทำการหา reference กันเยอะมากคือไม่สามารถบอกได้ว่ากี่วิดีโอถึงจะเหมาะสมแต่การหา reference เนี่ยเราจะหากันจนกว่าเราจะมีไอเดียจนกว่าเราจะพอใจจนกว่าเราจะเริ่มเห็นภาพในหัวว่าเราอยากให้วิดีโอของเราออกมาเป็นแบบไหนหลังจากวางคอนเซ็ปต์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ได้ไปทำการแพลนการถ่ายทำขั้นตอนการ planning ของเราก็คือเราได้นำวิดีโอ reference ที่เราหามาทั้งหมดเนี่ยนำมาแคปหน้าจอว่าเราอยากได้ช็อตแบบไหนแล้วเราเอาช็อตพวกนี้ที่เราแคปออกมาใส่ลง treatment เนี่ยก็คือ mood board ของตัววิดีโอก็จะบ่งบอกถึง mood tone look feel ของตัววิดีโอทั้งหมดคร่าวๆก็คือเรานำพวก
reference shot ต่างๆที่เราได้มาจากพวก reference video ที่เราดูแคปหน้าจอออกมาใส่ลงใน treatment ของเราว่าเราเลือกช็อตไหนบ้างและหลังจากนั้นนอกจากการทำ treatment เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ได้ทำ shot list เนี่ยก็เป็นการบอกรายละเอียดต่างๆที่มาจาก treatment เราจะบอกแต่ละช็อตว่าเราจะใช้ช็อตไทป์แบบไหนไม่ว่าจะเป็น close up หรือเป็น medium หรืออาจจะเป็น wide และในนั้นก็จะบอกไว้ด้วยนะว่าเราจะใช้เลนส์ที่ทางอยากโฟกัสที่เท่าไหร่รวมไปถึง frame rate ว่าเราใช้ frame rate ที่เท่าไหร่อาจจะเป็น slow motion ไหมหรือว่าจะเป็น normal frame rate และหลังจากนั้นก็ต้องมาดูด้วยนะว่าเราจะใช้ช็อตเนี้ยมี movement ในการเคลื่อนไหวกล้องยังไงและสุดท้ายก็คือเรื่องของแสงว่าช็อตเนี้ยเราต้องการให้เป็นแสง sunrise หรือ sunset หรืออาจจะเป็นช่วงเที่ยงไปเลยก็ได้หลังจากที่เราได้ treatment แล้วก็ shot list ออกมาแล้วเราก็จะไปใส่ในตารางการถ่ายทำซึ่งตารางการถ่ายทำเนี่ยจะทำให้เราได้ช็อตที่เราต้องการมากที่สุดเพื่อนๆคิดว่าเสียงในวิดีโอนี้เป็นยังไงกันบ้างวิดีโอนี้เราใช้ไมค์ของ Deity รุ่น D4 Duo ซึ่งเราจะแจกให้ทุกคนด้วยข้อดีของไมค์ตัวนี้ก็คือมันสามารถรับเสียงได้ทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังซึ่งเหมาะกับการบล็อกมากๆเลยสำหรับใครที่อยากได้ไมค์ตัวนี้แค่คอมเมนต์มาบอกพักคาพริชว่าอยากให้พักคาพริชทำวิดีโออะไรเดี๋ยวเราจะส่งไมค์ไปให้เลยจ้าขั้นตอนที่2ก็คือ production หรือว่าการถ่ายทำนั่นเองวิดีโอที่เราถ่ายให้พี่มาลัยเนี่ยเราใช้เวลาทั้งหมด5วันในการถ่ายแล้วก็ใช้อุปกรณ์ในการถ่ายเนี่ยเยอะมากกล้องหลักที่เราใช้ก็คือ Canon EOS R Canon EOS RP GoPro Hero 7 DJI Osmo Pocket แล้วก็ DJI Mavic Mini จริงๆแล้วการถ่ายทำเนี่ยมันเป็นขั้นตอนที่มันง่ายที่สุดเลยเพราะว่าเราแค่ออกไปถ่ายตามที่เราวางแผนเอาไว้แต่ว่ามันก็เป็นขั้นตอนที่ท้าทายที่สุดเหมือนกันเพราะว่าปกติแล้วทุกอย่างมันมักจะไม่เป็นไปตามแผนเกิดอะไรขึ้นโดนถูกลงพัดฟิวไปแล้วตกหนักมากตอนนี้หาสัญญาณไม่เจอแล้วตอนนี้กำลังมาถ่ายดินเนอร์กันแล้วฝนก็ตกลงมาแล้วตอนนี้อาหารยังไม่มาเสิร์ฟเลยกำลังรออยู่ก็หวังว่ามันจะไม่ตกหนักไปมากกว่านี้เนาะเอาเข้ามาหมดไหมอะเอาแค่กล้องอะเอามาหมดเลยเหรอกลายเป็นพายุไปแล้วเรียบร้อยดูจากข้างหลังอย่างตอนที่เราถ่ายให้พี่มาลัยเนี่ยมันก็มีหลายช็อตเหมือนกันที่เราสามารถถ่ายตามแผนได้เพราะว่าสภาพอากาศดีแล้วก็วางแผนมาดีเราทำช็อตลิสต์มาได้แบบค่อนข้างละเอียดแล้วแต่ว่ามันก็ยังมีอีกหลายๆช็อตเลยเหมือนกันที่เราไม่สามารถถ่ายตาม reference ได้จริงๆเพราะว่ามันมีปัจจัยหลายๆอย่างที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอย่างเช่นช็อตที่เราอยากจะถ่ายหน้าชายหาดที่เป็น half ก็คือมีบนบกครึ่งหนึ่งแล้วก็มีใต้น้ำครึ่งหนึ่งเนี่ยจริงๆแล้วช็อตนี้เราไม่ได้อยากได้ปลาฉลามในเฟรมหรอกนะเราอยากจะหาพวกแบบปะการังหรือว่าอะไรก็ได้มาเป็น foreground แต่ว่าเนื่องจากว่าหน้าหาดที่โรงแรมพิมาลัยเนี่ยมันเป็นหาดโล้นๆเลยมันมีแค่หาดทรายอ่ะแล้วก็ที่หน้าหาดวันที่ถ่ายจริงเนี่ยคือแดดมันไม่ค่อยดีแล้วก็น้ำมันค่อนข้างขุ่นเพราะว่าฝนมันตกด้วยเหมือนกันเราก็เลยไม่สามารถถ่ายได้เพราะว่าถ่ายออกมาแล้วมันไม่สวยเราก็เลยเลือกที่จะตัดฉากนี้ออกไปอีกช็อตนึงที่เราอยากได้ก็คือช็อตที่เราอยากจะไปถ่ายที่เกาะ5เพราะว่าเกาะ5เนี่ยมันเป็นหนึ่งในไฮไลท์ของที่พิมาลัยเลยเพราะว่าพิมาลัยเนี่ยเขามีการจัด half day tour ไปที่เกาะนี้ซึ่งเราก็ได้ไปกับเขานะแต่ว่าสภาพอากาศในวันนั้นคือแบบลมแรงมากแล้วก็ฟ้าไม่มีแดดเลยทำให้เรือเนี่ยต้องเข้าไปจอดที่หลังเกาะแล้วเราก็เลยไม่สามารถไปยังจุดที่มันเป็นไฮไลท์ซึ่งเป็นหาดอยู่ในเกาะทั้ง5เกาะได้ก็เลยเลือกที่จะตัดฉากนี้ออกไปเหมือนกันเหลือแค่ฉากที่เราดำน้ำอยู่ข้างใต้น้ำอย่างเดียวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือช่วงเวลาที่เราสามารถถ่ายที่เกาะ5ได้เนี่ยเรามีเวลาแค่1ชั่วโมงในการที่จะไปดำน้ำแล้วก็เก็บช็อตทุกช็อตให้มันครบซึ่งเวลามันน้อยมากๆในการทำงานแล้วก็ช็อต reference ที่เราหามาเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากกับสกิลในการดำน้ำของเราก็เลยเลือกที่จะตัดช็อตหลายๆช็อตที่จะอยู่ในซีนของเกาะ5ออกไปแล้วเราก็เลือกที่จะตัดช็อต wide ของเกาะ5ออกไปด้วยเหมือนกันเพราะว่าถ่ายมาในบรรยากาศนั้นแล้วมันไม่สวยก็เลยทำให้เราต้องมีการวางสตอรี่ใหม่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนสามารถทำได้ในการทำงานวิดีโอก็คือเราคิดว่าทุกคนควรที่จะลองเอาฟุตเทจที่เราถ่ายมาเนี่ยมาลองตัดดูตอนที่เราถ่ายเลยหรือว่าหลังจากที่เราคือหมดวันเนี่ยหลังจากถ่ายเสร็จ1วันปุ๊บเราลองเอาฟุตเทจที่เรามีเนี่ยลองมาตัดดูเลยเพื่อที่เราจะได้รู้ว่ามันมีช็อตไหนที่ใช้ได้มันมีช็อตไหนที่ใช้ไม่ได้แล้วเราต้องถ่ายอะไรเพิ่มเติมอีกจริงๆแล้วเมื่อก่อนที่เราออกไปถ่ายงานวิดีโอหรือว่างานถ่ายภาพก็ตามเนี่ยเรารู้สึกว่ามันจะเครียดมากเลยเพราะว่าแบบเรากลัวจะทำไม่ได้ตามที่เราวางแผนไว้แต่หลังๆมาเนี่ยเราเริ่มรู้ว่าทุกครั้งที่เราออกไปถ่ายงานเนี่ยมันไม่เคยเป็นไปตามแผนเลยสักครั้งเดียวเราก็เลยวางใจแล้วก็ตั้ง mindset ใหม่ว่าการออกไปถ่ายงานมันคือการแก้ปัญหาหน้างานนั่นเองพอเรามี mindset ว่าเราต้องออกไปแก้ปัญหาเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกสบายใจมากขึ้นได้แล้วเราก็จะวางใจได้ว่าทุกอย่างมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นไปตามแผนนะ
แต่ว่าเราก็ต้องแก้ปัญหาหน้างานให้งานมันออกมาดีให้ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำทุกคนก็คือจงสนุกกับการแก้ปัญหาเพราะไม่งั้นเราจะเครียดมากๆเลยขั้นตอนสุดท้ายก็คือ post production หรือว่าขั้นตอนของการตัดต่อนั่นเองการตัดต่อเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในส่วนที่สำคัญที่สุดในการทำงานวิดีโอเลยเพราะว่ามันคือขั้นตอนที่เอาทุกอย่างที่เราถ่ายทำมาวางแผนมารวมกันเป็นชิ้นเป็นอันให้มันสมูทที่สุดแล้วก็ทำให้วิดีโอของเราเนี่ยร้อยเรียงออกมาเป็นเรื่องราวให้ได้ซึ่งขั้นตอนนี้เรายังสามารถที่จะแก้ไขความผิดพลาดต่างๆจากการถ่ายทำของเราได้เหมือนกันนะเช่นถ้าเกิดว่าวิดีโอของเราเนี่ยมันค่อนข้างสั่นเราสามารถใช้พวก warp stabilizer ที่จะทำให้วิดีโอของเราเนี่ยมันดูนิ่งมากขึ้นหรือว่าเราสามารถที่จะแก้ไขเรื่องของสีทำ color grading ให้วิดีโอของเราเนี่ยมีสีที่มันสวยงามแล้วก็เป็นไปในทิศทางที่เราต้องการได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากในขั้นตอนของการตัดต่อนั่นก็คือเรื่องของเสียงเพราะว่าเสียงเนี่ยมันคือครึ่งหนึ่งของประสบการณ์ในการดูวิดีโอเลยนะซึ่งเรื่องของเสียงเนี่ยเราสามารถเติม sound design หรือว่าใส่ sound effect ต่างๆเข้าไปได้เพื่อที่ทำให้วิดีโอของเราเนี่ยมันดูกลมกล่อมแล้วก็มีมิติในการรับชมมากยิ่งขึ้นก็จบไปแล้วกับวิธีการทำงานของเราถ้าเกิดว่าใครอยากให้เราทำวิดีโอเบรกดาวน์การทำงานของเราแบบนี้อีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกเราได้ข้างล่างนี้ได้เลยนะถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ช่อง Park Caprice ไว้ด้วยนะคะเรามี Instagram ด้วยก็ไปสามารถ follow กันได้นะอยากถึง10,000 follower แล้วจะได้ swipe up เหมือนคนอื่นเขาได้บ้างแล้วก็มี Facebook ด้วยไปตามกันได้ค่ะแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าวันนี้ไปก่อนแล้วบาย